ฮ้ยยี่มึงไปทางไหนวะเนี่ยไอ้มึงตรงไปเลยเนี่ยนะข้างหน้าซ้ายเนี่ยว่าทำอะไรวะ ทำนี่อยู่เนี่ยซ้ายหน้านี่แหละซ้ายหน้านี่แหละเฮ้ยมึงทำอะไรวะเนี่ยหล่อสัตว์อะไรวะเนี่ยฮะอะไรวะเนี่ยอุปกรณ์ดูผีไปโฟกเฮ้ยถึงแล้วได้เฮ้ยเท่ว่ะกล้องอ่ะนี่มึงจะถ่ายเดอะช็อคกันเหรอวะเนี่ยอุปกรณ์ดูผีไหนเล่นกล้องอ่ะไปจะไปไหนล่ะไปลงไปเดี๋ยวไปลงเลยเหรอลงเลยถึงแล้วเหรอไม่ไปได้หรอเอาเลยหมอมันมาหมอมาเหอะไหนเนี่ยนะมันเป็นไรวะบ้านนี้ทำไมวันนี้นะเว้ยบ้านเราเนี่ยเป็น1 ใน 10เลยเว้ย1 ใน 10เดอะช็อคเชื่อกูดิแถวไหนอันนี้เป็นแถวไหนนะครับคุณโฟกแถวอ่อนนุชครับเฮ้ยไฟฉายกูเดี๋ยวเอาไฟฉายก่อนเฮ้ยว่านี่ไงไฟนี่แล้วโอ้โหเฮ้ยเจ๋งมากไฟมึงเหมือนที่อะไรเนี่ยสปอตไลท์ป่ะเนี่ยเขาว่าจริงเหรอใช่หลังเนี่ยว่ามาโดนทุกวันเฮ้ยเกณฑ์ว่าลองเลยดีกว่าเขาบอกห้ามลบหลู่ลองเปิดเลยดีกว่าเกณฑ์เปิดได้เหรอเปิดแล้วใครเข้ามันล็อกเปล่าไอ้โฟกอ้าวเฮ้ยเข้าไปเลยเฮ้ยฮ่าไฟขอไฟเลยดิเนี่ยเขาบอกบ้านเนี้ยแม่ฆ่ากันตายทั้งครอบครัวเฮ้ยเขามาดิมีใจกูยืนทำไมล่ะเฮ้ยเซฟเขามาดิเฮ้ยอะไรวะไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเฮ้ยเท่ว่ะน่ากลัวชิบเป่งมีอะไรหรออันนี้คืออะไรวะเนี่ยเฮ้ยที่อะไรมึงอ่ะเดี๋ยวมันเอาเลยไปนี่มันน่ากลัวป่วยไปเลยตามมาเกณฑ์ไปเลยไม่ได้แล้วไม่มีอะไรเรามีวิทยุช่วยอะไรได้ไปดิขึ้นชั้น 2ก่อนเลยขึ้นชั้น 2เย็นสิมึงโคตรเหม็นเลยว่ะเฮ้ยไฟโอ้โหมึงอย่ารีบเดินกันดิไปละมึงเดินติดกันหน่อยดิว่าเฮ้ยข้างหลังอ่ะโอ้โหเร็วๆดิเฮียข้างหลังเนี่ยหมอมันช้าเลยอะไรวะเนี่ยมอนส่องปวดตัวว่ะข้างหลังระวังเว้ยข้างหลังไม่ระวังไม่ต้องขึ้นแล้วแค่นี้พอแล้วเนี่ยแค่ปิดประตูเขาว่าชั้น 2เลยเป็นที่ตายลูกชายศพแรกเว้ยโฟมึงไม่มึงรู้ดียังไงเฮียโฟมึงเล่าทำไมวะไม่เห็นได้ยังเลยโฟว่ะกลับเถอะเฮ้ยเฟสมึงอะไรของมึงนั่งหนาวะคุยไม่ตลอดอ่ะมึงหมอมึงอ่ะไปเถอะมึงขึ้นไปเถอะเฮ้ยงั้นมึงออกไปคนเดียวนะมึงไปรอคนเดียวคุยเกณฑ์ล็อกกล้องด้วยค่ะเห็นไฟไหมเนี่ยคนหลอนเลยว่ะเหม็นยิบหายเลยว่ะโอ้ยนี่มาดูนี่อะไรวะแม่งของเต็มเลยว่ะเฮ้ยไหนแม่งไม่เล่นนะเว้ยเกณฑ์นี่เฮ้ยเกณฑ์นั่นแหละน่ะเฮ้ยอย่าไปจับของรถคนพิการคุยเจ้าของห้ามเล่นนี่ของพวกเนี้ยคุยโฟกมึงรู้ดีตลอดเฮ้ยเอาไงขึ้นเลยขึ้นแล้วพอแล้วขึ้นหน่อยหมอมึงขึ้นไปมีอะไรโฟกศพที่ 2นะเว้ยลูกสาวชั้น 2ชั้น 3ลูกสาวเฮียอะไรคุยคุยลูกสาวเชื่อกูดิเฮ้ยเอาสลอนเลยไอ้เซฟมึงมั้ยเนี่ยป่วยใครแกล้งฟังเร็วไอ้เซฟมึงอ่ะมึงขอร้องเดี๋ยวแม่งหนีอีกไอ้เหี้ยมึงกลับคนเดียวไปก่อนเลยเกณฑ์เดินนำไปเลยไฟอยู่ที่เราสัตว์เฮ้ยรอด้วยสิเฮ้ยเธอเร็วไอ้ที่นี่ไม่เหมือนมีคนมาอยู่เลยนี่หว่าเขาไม่กล้าย้ายเลยเหมือนแบบยังไม่เพิ่งออกไปอ่ะที่แม่งพูดแล้วแม่งขนลุกไอ้สัตว์เดินไปดูกันเฮ้ยที่อะไรวะแม่งมึงปั่นกูว่ามึงปั่นคุยเกย์ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเอาเลยน่ากลัวเฮ้ยขบวนยังไงวะหมอมึงขึ้นก่อนมาหมอเฮ้ย
เกณฑ์ขอร้องกลับเถอะหมอไม่ต้องขึ้นแล้วหมอมึงเลยคนแรกหมอ เออ คนแรกเลยมึงอะ คุณหมอครับ มึงต้องคนแรก คุณหมอครับ กูจริง คุณหมอเนี่ยทำหน้าอย่างนี้นะครับ ลูก คุณ ผู้ หมอ ชายเชื่อกูดิลูกผู้ชาย กูโอ้ยไม่เอาว่ะ คุณหมอไปเลย ลูกผู้ชาย มาเดี๋ยวกูทำเอง เดี๋ยวฉายไฟ เชื่ ก่ อ อน เลยโอ้โหเอ้ย กลัวคุยเรื่องให้นี้มึงมา เดี๋ยวมุมกล้องได้แล้วเกณฑ์นะฮะ ฉายก่อน เฮ้ยไอ้โฟกเดี๋ยวกูขึ้นก่อนกูต้องไปดูก่อน ไอ้แค่ขึ้น นะครับ เฮ้ยมีประตูว่ะเฮีย ทางตันปะเนี่ย เอาเลย โอ้ยเชี่ย เอ้ยไม่มีอะไรหลอดไฟร่วง โอ้ย ไอ้ เหี้ย มันนี้ดิ มึงนี่สร้างกระแสตลอดเลยนะ กูไม่มีเลยหรอกเฮ้ยอยากให้พวกมึงมันรู้ว่ามันไม่มีจริงเฮียพวกมึงกลัวแม่งพวกนี้แม่งโคตรเหม็นเลยว่ะ เหม็นเชี่ยเหรอ ว่าแต่ชั้น4เนี่ยที่เขาบอกกันน่ะ ทำไมวะ เขาบอกในที่ปอด อันนี้เป็นชั้น4ครับนี่เรามาถึงชั้น4แล้วครับ 4เขาปาดของเนี่ยตายยังแม่ลากไส้ออกมา ที่ไหนวะ เขาบอกแม่ซักผ้าอยู่จับปาดเลย โฟมแม่งบิวไอ้เหี้ยไม่เชื่อหรอก ไม่เล่นด้วยไม่ได้เล่นด้วย ไม่พูดถึงคือแบบมันไม่มีจริงไงมึงเข้าใจปะ เออ แล้วแบบพวกมึงมาแบบมาเฟกกันอย่างงี้มึงก็ปั่นกันเองเข้าใจปะ คุยไอ้เชี่ยนี่ก็เดือดป๋องตลอดทั้งทางแล้วเนี่ยคุยเฮ้ยเธอ มี ต้องให้ตะกล้องก่อน ไปมั่วดิไม่อันนี้ห้องอะไรครับ ไม่รู้ว่ะเหี้ยเฮ้ยเยอะว่ะเฮ้ยมาดูนี่ดิ ห้องอะไรวะ เฮ้ยเชี่ยอะไรเนี่ย ยังไงนี่เขาบอกกันน่ะโอ้ยชิบหายเฮ้ยแกมอย่าเข้าไป เอ้ยใครมากินน้ำแดงที่นี่วะ คุย เฮ้ย ไปหยิบไปด้วยดิ อันนี้คืออะไร เขาบอกกัน คุยว่าพวกเมาเปล่า ตำรวจแม่งเขาไป เนี่ย เก็บแล้วด้วย เนี่ยนะ เฮ้ยมึงอย่าไปเล่นตำรวจเขาไปเก็บแล้วรอบนึงนะเว้ยเขาต้องมาคืนที่เดิมใหม่เหี้ย ขอร้องอย่าไปหยิบโอ้มึงเลิกบิวได้แล้วโฟม ไอ้เชี่ยไม่ได้เล่นเฮ้ย มันบิวดิขอร้องสังกะสีเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ย มึงก็มา เชี่ยนี่ก็ตลอดนายโฟกทำหน้าบิ้วไปเนี่ยมีดอะไรนะมีดอะไรนะมีดอะไรมึงเมื่อกี้ มีอะไรของมึงอ่ะ เขาเป็นมีดที่ฆาตกรใช้ มีดอะไร ตำรวจอ่ะเคยเก็บไปหลักฐานครั้งนึงแต่อยู่ไม่ได้กันทั้งสอนอต้องมาคืนที่เดิมเนี่ย ไหนไอ้มีโง่ๆไอ้เชี่ยเนี่ยนะ เฮ้ย เฮ้ย เสียงใครวะ เฮ้ยเมียกูอ่ะอีฟอ่ะอีฟอ่ะ เฮ้ยบีบเอ็ อ้าว มเนี่ย ทิปขายแล้ว เฮ้ยบอกให้กูดิ ว้าวเชี่ย เฮ้ยเก๋ไอ้มันว่าเจ๊เก๋แม่งผิวแม่งเตรียมเมียแม่งเชื่อกูดิ ชัวร์ แม่งเตรียมเมียแม่ง แม่งชอบเป็นอย่างเงี้ย แม่งปัด ทุกงานนะ เมื่อกี้บอกมึงใช่ไหม พวกเดี๋ยวเราเตรียมแม่งคืนเนื้อ เรา ล เล่ อน ง แม่ง แม่ง คื คื น นชัวร์ไหนเป็นทำมีดก่อนกูอยากเห็นมีด เรื่องอย่าไปเล่นเล่นแบบแม่ง มีอะไรเที่ยอะไร มีคือ ความแม่งคนไร้ฝันเด้อ คุยแม่งแกล้งชัวร์ไอ้เหี้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยเคน ไอ้เก๋เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย เยี่ยกูไม่อยู่แล้วไอ้สัตว์เอ้ย เฮ้ยเกณฑ์ เฮ้ยมอน คุยไปก่อนเลยเหี้ยเลยไปดิเหี้ยอะไรวะเนี่ยไอ้โฟงพามาทำคุยอะไรวะ ไอ้เชี่ยประตูปิดเอาไอ้เชี่ยไม่มีกรด้วยเนี่ยเอ้า ชิบหาย ไอ้เชี่ยร้านเจนอ่ะมึงทิ้งมันเลยเหรอวะ เฮ้ยขึ้นไปดูเกณฑ์ก่อนปะ มึงขึ้นไปเหรอ ปะไปดูก่อนเผื่อมัน งั้นมึงรอมึงเปิดประตูก่อนนะไอ้โฟก เฮ้ยเฮ้ยดูมันนี่เฮ้ย เปิดประตูก่อนไอ้เหี้ยเล่น เฮ้ยมอน เหี้ยอะไรวะลงไปแล้วคุยไอ้โฟกโฟกเสียง เฮียโฟแม่งไม่เรียกลงไปก็ได้คนเดียวเลย อีกแล้วก่อนอีก ไอ้โฟกไอ้โฟกอีฟเชี่ยไม่ใช่แล้วไอ้เจไม่ใช่อีฟแล้ว เฮ้ยชิบหาย ไปไหนวะเชี่ยไอ้โอ้สัตว์ เฮ้ยใจเย็นว่า เอาไงวะเนี่ยเจ๊มึงไปไหนอะ เดี๋ยววางงี้ เฮ้ยเฮ้ยไอ้มอนเฮ้ยอีฟอะไรไม่รู้เฮ้ยอีฟอะไรไม่รู้เชี่ยไอ้เหี้ย อะไร เมื่อกี้กูเห็น เฮ้ยลบน่ากลัวปิดไฟเฮ้ย
อีเป็นไรไม่รู้อีเป็นไรไม่รู้มึงกลัวอีเป็นไรไม่รู้เบาเฮ้ยเสียงอะไรเสียงอะไรเฮ้ยหมอออกไปดูดิไอ้เจนะเว้ยเจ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 อีฟหมอไอ้เหี้ยมึงเป็นไรมึงเนี่ยไอ้เว้ยโฟกโฟกเชี่ยอะไรวะเนี่ยเว้ยเชี่ยเก่งหมอโอเคนะหมอมันเชี่ยของมึงวะเนี่ยหมอเฮ้ย